ต้นเสียงนะครับกับอาจารย์พร้อมกันปลาปลามันค้างอยู่นะปลานมัสการเจ้าค่ะ เจริญพรอืมก่อนที่ท่านอาจารย์จะได้เริ่มธรรมบรรยายขออนุญาตใช้เวลาสักเล็กน้อยได้กล่าวถึงประวัติของท่านอาจารย์ให้กับผู้ปฏิบัติได้รับทราบนะคะท่านอาจารย์สว่างติขาวีโรเกิดเมื่อปี 2500 นะคะท่านอุปสมบทเมื่อ7 กรกฎาคม 2520 ที่วัดสิทธารามตำบลบ้านปรางอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ท่านจบการศึกษานักธรรมชั้นตรีโทเอกอภิธรรมมิกตรีโทเอกและอภิธรรมมัชชิมตรีตามลำดับท่านเข้ารับการศึกษาบาลีไวยากรณ์ที่สำนักบาลีศึกษาวัดท่ามะโอจังหวัดลำปางจากนั้นก็ได้เข้าศึกษาพระปริยัติธรรมที่ประเทศสหภาพเมียนมาที่วัดปัญจนิกายเป็นเวลา5 ปีเศษนะคะแล้วก็ศึกษาณมหาวิทยาลัยสงฆ์กบาเอเมืองย่างกุ้ง4 ปีเศษรวมศึกษาอยู่ที่ประเทศสหภาพเมียนมาเป็นเวลา9 ปีค่ะส่วนในด้านการปฏิบัติธรรมนี่ท่านได้เข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่สำนักมหาศรีศาสนยิต้าที่ในช่วงที่ปิดภาคเรียนทุกปีในระหว่างที่ศึกษาปริยัติธรรมนี้ท่านก็ยังทำหน้าที่เป็นล่ามภาษาไทยให้กับผู้ปฏิบัติธรรมทั้งชาวไทยและชาวลาวนะคะประจำที่สำนักมหาศรีศาสนยิต้าเป็นเวลา6 เดือนเศษก่อนที่จะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยหลังจากจบการศึกษาท่านเริ่มงานสอนเป็นพระวิปัสสนาจารย์ประจำโบสถ์วัดมหาธาตุในวันอาทิตย์แล้วก็วันอุโบสถรวมทั้งที่คณะ5วัดมหาธาตุยุวราชรังสิตกรุงเทพสอนวิปัสสนากรรมฐานกับนิสิตพุทธศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนอกจากนี้ก็ยังสอนวิปัสสนากรรมฐานในหลักสูตรพิเศษเข้มของยุวพุทธยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นอกจากนี้ท่านก็ยังเป็นผู้ริเริ่มหลักสูตรชั้นพื้นฐานการปฏิบัติสำหรับผู้ปฏิบัติใหม่นะคะชื่อว่าแสงธรรมวันอาทิตย์ที่ยุวพุทธิกสมาคมด้วยนะคะและท่านก็ยังรับเป็นวิทยากรแสดงธรรมแล้วก็ตอบปัญหาธรรมทางสถานีวิทยุในทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะในงานเผยแพร่ศาสนธรรมท่านเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่5ปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหภาพเมียนมาทุกปีและก็ยังเป็นประธานก่อตั้งวัดวิปัสสนาติขวนารามอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะคะสำหรับในงานวิชาการนี่ท่านอาจารย์เป็นกรรมการวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาปริญญาเอกมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแล้วก็นักศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และยังเป็นผู้ทรงคุณวุฒิตรวจวิทยานิพนธ์ของนักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆอย่างเช่นมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นต้นรวมทั้งยังเป็นผู้ทรงคุณวุฒิตรวจสอบหนังสือแปลด้านการปฏิบัติธรรมให้กับผู้เขียนแล้วก็ผู้แปลด้านการปฏิบัติธรรมหลายเรื่องหลายท่านเลยนะคะท่านเป็นที่ปรึกษาของโครงการปฏิบัติธรรมข้ามทวีปแล้วก็ให้ความเมตตาในการมาเป็นองค์บรรยายธรรมให้กับเราในหลาย ๆ รุ่นรวมทั้งเป็นหัวหน้าคณะพระวิปัสสนาจารย์ในบางครั้งด้วยนะคะในโอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ท่านเมตตามาให้ธรรมบรรยายภาคปฏิบัติของเราอีกครั้งหนึ่งขอกราบนิมนต์ท่านอาจารย์เจ้าค่ะขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสัทธรรมและเหล่าอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมผู้ประพฤติปฏิบัติทางออนไลน์ซูมแล้วก็ท่านผู้ฟังโดยทั่วไปทุกท่านตามสบายเนาะวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาพบปะญาติโยมอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็หลายเดือนแล้วนะน้องเอเจ้าค่ะพฤษภาปีที่แล้วเจ้าค่ะพฤษภาปีที่แล้วก็อนุโมทนากับดร.เอด้วยเนาะคณะทำงานด้วยทุกรูป
วันนี้ก็คงจะให้ธรรมะโดยทั่วๆไปก็คือหลักการประพฤติปฏิบัติอันที่จริงแล้วการประพฤติปฏิบัติเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจซะก่อนทำความเข้าใจว่าอย่างไรทำความเข้าใจว่าจะมาเรียนรู้ดูตัวเราให้เห็นตามที่เป็นจริงการที่จะดูตัวเราให้เห็นตามความเป็นจริงน่ะเนื่องจากเราไม่เคยสั่งสมมาก่อน เราก็จะชินในเรื่องของการเห็นที่ไม่จริง จริงๆก็จริงแหละแต่ไม่จริง เพราะมันมีจริงอยู่สองอย่างจริงโดยสมมติกับจริงโดยปรมัตถ์ภาษาพระเนาะแต่ภาษาโดยทั่วๆไปก็คือจริงแต่ไม่จริง แล้วก็จริงจริงๆจริงโดยสมมติก็คือภาษาโดยทั่วไปเขาเรียกว่าบัญญัติเช่นชื่อต่างๆจริงไหมพระมีจริงไหมแม้แต่สงฆ์ก็เรียกว่าสมมุติสงฆ์ก็มีหรือว่าแขนขาตาหูเป็นต้นมีทั้งจริงและไม่จริงทีนี้กายก็เหมือนกันกายที่มีจริงและไม่จริงก็มีกายที่จริงและไม่จริงจริงยังไงไม่จริงยังไงกายที่ไม่จริงถามว่าเราเห็นไหมเวลาเห็นเนี่ยเราเห็นเป็นหญิงเห็นเป็นชายเห็นเป็นสัตว์เห็นบุคคลตัวตนเราเขาอันนี้เห็นจริงไหมจริงแต่ไม่จริงเห็นจริงๆเนี่ยเห็นอย่างไรอันที่จริงแล้วเนี่ยมีแต่สภาพรูปธรรมที่ปรากฏและนามธรรมที่ปรากฏเท่านั้นแต่เราส่วนใหญ่ไม่เคยสั่งสมเมื่อเราไม่เคยสั่งสมพอเห็นไปปุ๊บมันก็จะเลยไปเรื่องของบัญญัติและเรื่องสมมุติว่าในโลกนี้ถูกสมมุติเนี่ยครอบงำทั้งหมดเช่นเวลาที่ได้ยินเสียงด่าที่จริงได้ยินขนาดได้ยินเสียงด่าเนี่ยเสียงด่าเนี่ยมีทั้งของจริงและไม่จริงแต่เราจะชินในเรื่องที่ของไม่จริงซะมากกว่าเช่นบุคคลที่ด่าคำที่ด่าความหมายของคำแล้วบุคคลที่ได้ยินด่าใครเรื่องอะไรอย่างนี้เป็นต้นเสร็จแล้วพอเราได้ยินในเรื่องที่จริงแล้วก็มีจริงแต่ไม่จริงแล้วก็จริงจริงๆด้วยขณะที่เสียงด่าปรากฏเสียงที่เป็นจริงๆกับสภาพได้ยินเป็นของจริงจากนั้นเราก็พอได้ยินปุ๊บเราก็คิดแหละด่าใครเรื่องอะไรพอคิดปรุงแต่งอีกทีหนึ่งกระบวนการที่ชอบใจไม่ชอบใจก็มาเกิดขึ้นส่วนใหญ่เสียงด่าเราก็จะไม่ชอบใจอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ไม่ชอบใจหยุดแค่ตรงนั้นไหมไม่ได้หยุดมันยังปรุงแต่งไปต่อว่าด่าฉันทำไมถึงมาด่าฉันบางทีก็พอไม่พอใจแล้วก็โกรธอีกโกรธแล้วก็ด่าตอบอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือจริงแต่ไม่จริงแต่ถ้าจริงจริงๆเนี่ยเสียงที่มาปรากฏเมื่อกี้ไม่มีสัตว์บุคคลหญิงชายเกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้นสภาพที่ได้ยินก็เช่นเดียวกันมันเกิดตรงไหนมันก็ดับตรงนั้นแต่เรานั้นไม่เห็นจริงๆเราจึงปรุงแต่งแล้วก็เกิดกระบวนการต่างๆมากมายขันธ์ห้าก็เกิดขึ้นเรื่อยๆกระบวนการทำงานของขันธ์ห้าก็เกิดไปเรื่อยพัฒนาไปเรื่อยวัฏฏะจึงยาวสำหรับใครยาวสำหรับคนที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงเขาจึงบอกว่าระยะทางยาวสำหรับคนที่เมื่อยล้าการเวลายาวสำหรับคนที่รอคอยราตรียาวสำหรับคนที่นอนไม่หลับส่วนวัฏฏะสงสารเนี่ยยาวสำหรับคนที่ไม่รู้อริยสัจธรรมตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นอริยสัจธรรมตามความเป็นจริงขณะที่ได้ยินอริยสัจเกิดไหม
ขณะได้ยินเสียงสภาพเสียงที่ปรากฏเป็นรูปธรรมเป็นทุกขสัจจะสภาพที่ได้ยินเป็นนามธรรมก็เป็นทุกขสัจจะทุกข์เป็นกิจที่ควรกำหนดรู้ เพราะฉะนั้นขณะที่ได้ยินเนี่ยได้ยินที่เป็นของจริงเนี่ยสภาพได้ยินเกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้นสภาพเสียงก็เช่นเดียวกันเกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้นแต่เราไม่หยุดแค่ตรงนั้นเพราะเราไม่เห็นตามที่เป็นจริงเพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่ายังปัสสติณตังทิฏฐังยังทิฏฐังตังนปัสสติอัปปสังพัจเตมุนโหพัชมาโนนมุจติมันบอกว่าเห็นสิ่งใดไม่ได้รู้สิ่งนั้นรู้สิ่งใดไม่ได้เห็นสิ่งนั้นเพราะไม่รู้จึงติดอยู่เพราะติดอยู่จึงไม่พ้นจากทุกข์ถ้าแปลอย่างนี้โยมทั้งหลายก็จะงงแต่ถ้าแปลโดยอธิบายว่าเห็นบัญญัติเราจะไม่รู้ปรมัตถ์รู้ปรมัตถ์จะไม่เห็นบัญญัติเพราะเราไม่รู้ในปรมัตถ์เราจึงติดอยู่ในไหนติดอยู่ในบัญญัติเพราะติดอยู่ในบัญญัติจึงไม่พ้นจากทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นตามเป็นจริงแล้วเนี่ยบัญญัติจะไม่มีบัญญัติถูกทำลายตรงนั้นแหละทำลายเท่าไหนล่ะเท่าที่กำลังสติสมาธิวิริยะศรัทธาปัญญาที่มีกำลังเข้าไปเห็นแต่เนื่องจากเราไม่เคยชินในเรื่องของการไปรู้อารมณ์ที่เป็นของจริงส่วนใหญ่พอได้ยินปุ๊บบัญญัติมันครอบงำแล้วได้ยินเสียงอะไรใครว่าอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะในวิปัสสนาท่านจึงบอกว่าไงกายเยกายานุปัสสีวิหารติก็ดีเวทนานุปัสสีวิหารเวทนาถูกเวทนานุปัสสีวิหารติก็ดีจิตเตจิตตานุปัสสีวิหารติก็ดีธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติก็ดีมันจะมีคำว่าอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยะโลเกอภิชาโทมนัสสังซึ่งแปลความว่าการเห็นกายในกายหรือว่าให้เห็นกายในกายตามเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมมีวิริยะมีสติมีสัมปชัญญะเพื่อกันอภิชาและโทมนัสอภิชาก็ได้แก่อะไรได้แก่โลภะโทมนัสได้แก่โทสะพูดง่ายๆก็คือความยินดีและก็ความยินร้ายหรือความพอใจและความไม่พอใจไม่ให้เกิดขึ้นเพราะเห็นจึงกันถ้าไม่เห็นกันได้ไหมล่ะถ้าไม่เห็นก็ไม่สามารถที่จะกันได้ถ้าไม่เห็นตามความเป็นจริงถ้าอารมณ์นั้นเป็นอิทธารมณ์อารมณ์ที่น่ายินดีน่าปรารถนาเราก็ไปยินดีพอใจถ้าเป็นอนิจฐารมณ์อารมณ์ที่ไม่ได้ยินดีไม่น่าปรารถนาเราก็ไม่พอใจจากนี้เป็นต้นโดยทั่วไปคนทั้งหลายก็จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าจิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้คำว่าจิตที่ฝึกดีแล้วเนี่ยนำสุขมาให้ฝึกอย่างไรฝึกให้จิตของเราเนี่ยไปรู้เท่าทันอารมณ์ที่เป็นของจริงเห็นตามที่เป็นจริงเพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าบุคคลจะมีอายุยืนยาวขนาดไหนก็ตามแต่ไม่สามารถเห็นความจริงของรูปของนามเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นการเกิดดับของรูปนามสู้บุคคลมีอายุแค่ราตรีเดียวหรือคืนเดียวบุคคลนั้นประเสริฐกว่าเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายมีเวลาได้ประพฤติปฏิบัติได้เรียนรู้ดูตัวเราให้เห็นตามที่เป็นจริงแสดงว่าเราเป็นคนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่เสียชาติเกิดการเป็นมนุษย์การเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่ามันเป็นสิ่งที่ได้ยากไม่มีที่ไหนที่กล่าวไว้ว่าเทวตาสัตตะภาโวทุลโภหรือพรหมาสัตตะภาโวทุลโภมีแต่ว่ามนุษย์สัตตะภาโวทุลโภการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ได้ยากแล้วการเกิดเป็นพรหมและเทวดาแล้วไม่ยากเหรอไม่ยากเพราะอะไรเพราะการเกิดเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีเกิดด้วยอำนาจของบุญเก่าเราเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ด้วยอำนาจของบุญเก่าแต่เราสามารถสร้างบุญใหม่หรือกรรมที่เป็นกุศลกรรมใหม่ได้เพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยเวลาเกิดเวลาอยากจะเป็นพระโพธิสัตว์
หรืออยากตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธะจึงต้องเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็สร้างบารมีที่มนุษย์เท่านั้นไม่สามารถสร้างบารมีที่เทวโลกหรือพรหมโลกได้มันพวกเราทั้งหลายที่เกิดเป็นมนุษย์ครบอาการ32นี่ถือว่าโชคดีแล้วโชคดีก็จริงแต่ความโชคดีถ้าเราไม่ใช้ต่อยอดให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อจะสร้างบารมีหรือสร้างกุศลกรรมต่อชาติหน้าก็ไม่แน่ไม่รู้ว่าเราจะเป็นอะไรเพราะการส่งผลของกรรมเนี่ยกรรมบางอย่างส่งผลในปัจจุบันก็มีส่งผลในภพที่สองก็มีส่งผลในภพที่สามจนกว่าจะถึงมรรคผลนิพพานก็มียิ่งอยู่บางคนบอกว่าเราเกิดมาในชาตินี้บุญก็ไม่ทำบาปก็ไม่ทำตายไปก็แค่เสมอตัวบางคนคิดอย่างนี้อันที่จริงอ่ะบุญเราไม่ทำในชาตินี้ถือว่าเสียชาติเกิดเลยบาปก็ไม่ทำก็เสียชาติเกิดเช่นเดียวกันเพราะอะไรจริงๆเราทำทั้งบุญและบาปแต่คนที่มีปัญญาท่านบอกว่าให้สั่งสมบุญเท่านั้นเพราะบุญเป็นชื่อของความสุขที่ท่านบอกว่าปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานิหนังบุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายอย่างปรโลกเบื้องหน้าได้เราเกิดมาแล้วไปเผลอสร้างบาปเข้าบาปอกุศลก็จะติดตัวเราไปสร้างบุญโอกาสของบุญที่จะติดตัวไปก็มีมากกว่าเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าการที่สร้างกรรมเนี่ยที่ว่ายาที่สังละปเตวีชังตาที่สังละปเตพลังกัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกังวานพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้นคนทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีคนทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่วทำไมถึงบอกว่าย่อมได้รับผลเพราะฉะนั้นเราทำกรรมดีก็ไม่แน่โอกาสที่บาปอกุศลที่เคยทำไว้ในอดีตชาติจะส่งผลก็ได้เพราะฉะนั้นยังไม่มีหลักประกันที่แน่นอนที่เราจะไม่ไปอบายเพราะว่ากรรมที่เคยสั่งสมไว้ในอดีตอาจจะยังไม่ส่งผลหรือกรรมที่เคยทำไว้ในอดีตที่ในกรรมที่ไม่ดีอาจจะยังไม่มีโอกาสส่งผลในที่ปัจจุบันนี้แต่รอส่งผลในภพที่สองหรือภพที่สามจนกว่าจะถึงมรรคผลนิพพานก็ได้ยกตัวอย่างที่ท่านบอกว่าย่อมทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วแสดงว่ามันยังมีอโหสิกรรมนี่เพราะทำดีในชาตินี้อาจจะไม่ได้ดีก็ได้หรือทำชั่วอาจจะไม่ได้ชั่วก็ได้แต่โอกาสเนี่ยมันจะมีอยู่ไงทำชั่วอาจจะได้ชั่วยกตัวอย่างองคุลิมานเนี่ยฆ่าคนมามากมายนับไม่ถ้วนแต่เนื่องจากลืมไปแล้วฆ่าไปลืมจำไม่ได้ตอนหลังก็ใช้วิธีจำด้วยการฆ่าคนหนึ่งก็ตัดนิ้วมาคนหนึ่งนิ้วหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นเพื่อจะจำเพราะฉะนั้นบาปอกุศลกรรมที่องคุลิมานทำเนี่ยจะต้องส่งผลไปในบายจะต้องส่งนะมีโอกาสที่จะส่งแต่เนื่องจากมรรคกุศลเกิดเสียก่อนด้วยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้องค์คุลิมานเนี่ยได้บรรลุในชาตินั้นอยู่ในข่ายพยานของพระองค์เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงไปโปรดขณะที่องค์คุลิมานกำลังคลั่งวิชาณตอนนั้นคลั่งวิชาก็คือไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกับที่อะไรทหารคลั่งตอนนี้ก็คือเห็นคนเห็นแม่ก็ไม่รู้จักละมันคลั่งวิชาอยากจะได้วิชาอยากจะได้บรรลุวิชาที่ตนเองได้ศึกษาเราเรียนโดยอาศัยปาปมิตรซึ่งเขาอิจฉาริษยาแล้วก็พยายามที่จะกลั่นแกล้งโดยวิธีว่าไปฟ้องอาจารย์ที่ตัวเองได้ศึกษาเราเรียนอาจารย์ก็บอกยังมีวิชาที่จะสำเร็จได้ต้องทำอย่างนี้ก็โดนหลอกไปก็เลยฆ่าคนมามากมายฆ่าคนจนเกิดเขาเรียกอะไรพลังอำมหิต
พลังอำมหิตก็คืออย่างไร เสียงเนี่ยพลังของเสียงเนี่ยมีทั้งพลังอำนาจทางฝ่ายบุญที่มีกำลัง และพลังของบาปที่มีกำลังในสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่โยมแม่เล่าให้ฟัง เสือที่มันจะมากินไก่ที่นอนอยู่ข้างบนเนี่ยเสือมันอยากจะกินไก่บนยอดไม้ มันทำอย่างไร มันเพ่งไปแหงนไปแล้วก็เพ่งไป พลังอำมหิตของมันเนี่ยทำให้ไก่ล่วงมาให้เสือกินได้ง่ายๆ เช่นเดียวองคุลิมานฆ่าคนจนมากมาย เพราะฉะนั้นก็มีพลังอำมหิต พลังของเสียงอำมหิต เพราะฉะนั้นจึงใช้ไม้เด็ดไม้สุดท้ายก็คือพยายามที่เปล่งเสียงให้พระพุทธเจ้าหยุดบอกหยุดก่อนสมณะตามยังไงก็ตามไม่ทันหยุดก่อนสมณะแต่พลังอำมหิตขององคุลิมานไม่สามารถหยุดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เพราะว่าพลังเหนือกว่ามีพลังเหนือกว่าถ้าหนังจีนเขาเรียกกำลังภายในเหนือกว่าไม่ใช่เหนือธรรมดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโต้ตอบโดยพลังเสียงที่นุ่มนวลแล้วก็พลังของบารมีที่พระองค์สั่งสมไว้โดยเปล่งเสียงปกติธรรมดาเราหยุดแล้วแต่เธอนั่นแหละยังไม่หยุดเนื่องจากบุพกรรมขององคุลิมานที่เคยสั่งสมไว้ในสิ่งที่ดีก็มีเยอะที่จะเป็นปัจจัยให้ออกจากวัฏทุกข์ก็มีเยอะเพราะฉะนั้นแค่ได้ยินแค่นี้เราหยุดแล้วแต่เธอนั่นแหละยังไม่หยุดพลังอำมหิตขององคุลิมานสู้กับพลังบุญเรื่องพึ่งแรงของบุญหรือบารมีที่พระองค์สร้างไว้ไม่ได้ดาบที่อยู่ในมือล่วงทันทีแล้วก็น้อมใจไปตามกระแสแห่งธรรมนั้นได้บรรลุพอได้บรรลุมรรคกุศลที่ตัวเองเคยสั่งสมเหตุปัจจัยไว้ในอดีตมาเบียดกรรมที่จะส่งผลไปในอบายตกทันทีเพราะฉะนั้นกรรมที่จะส่งผลไปในอบายที่ฆ่าคนมามากมายที่จะส่งผลไปในอบายปากอบายภูมิปิดทันทีแต่พวกเราทั้งหลายเนี่ยเราเป็นปุถุชนอยู่เรารู้ไม่ได้ว่าชาตินี้เราไม่เคยทำบุญแต่ทำอกุศลก็จริงสร้างแต่กุศลคุณงามความดีก็จริงแต่ในชาติหน้าไม่แน่เพราะยังไม่มีหลักประกันเพราะหลักจะประกันได้จะมีหลักประกันได้ก็ต้องอาศัยอะไรอาศัยมรรคกุศลทำโสดาปฏิมรรคญาณเกิดเมื่อไหร่นั้นเป็นหลักประกันได้ว่าเราจะไม่ไปอบายแต่ปุถุชนทั่วไปเนี่ยมีโอกาสจะตกอบายได้ตลอดเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายมีโอกาสได้สั่งสมบุญกุศลวันนี้ทำให้เต็มที่แม้แต่มีเวลาเล็กน้อยเราก็เสียสละเวลาตอนนั้นมาประพฤติปฏิบัติทางออนไลน์ซูมก็ตามหรือมีโอกาสประพฤติปฏิบัติไปแล้วฝึกไปแล้วนำไปใช้ในชีวิตจริงๆให้ได้เมื่อใช้ในชีวิตจริงๆอยู่แล้วจิตของเราก็จะคุ้นเคยในเรื่องของอารมณ์ที่เป็นของจริงก็คือให้รู้เท่าทันขณะตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นกายถูกต้องสัมผัสคิดนึกทางใจเกิดเมื่อไหร่เอาอารมณ์เหล่านั้นเป็นฐานให้กุศลเกิดเมื่อนั้นนั่นแหละเราจะชื่อว่าไม่เสียชาติเกิดแต่ถ้าเราไม่สามารถประพฤติปฏิบัติได้แล้วก็ไม่ใช้ความเป็นมนุษย์ให้คุ้มเราก็เสียชาติเกิดไปเกิดเป็นมนุษย์ทั้งทีแต่เราไม่สามารถใช้ความเป็นมนุษย์เนี่ยให้คุ้มเพราะฉะนั้นเกิดมาก็เสียชาติเกิดคำว่าเสียชาติเกิดก็คือเสียไปเปล่าๆรูปที่เกิดขึ้นถ้าเราไม่ใช้มันเป็นฐานให้กุศลเกิดรูปนั้นก็เสียไปเปล่าๆนามนั้นที่กำลังเกิดขึ้นปรากฏอยู่ชั่วประเดี๋ยวประดาวถ้าเราไม่ใช้มาเป็นฐานให้กุศลเกิดเราก็เสียไปเปล่าๆเพราะฉะนั้นเรามาเจริญวิปัสสนาเราก็มาฝึกรู้เท่าทันรูปธรรมนามธรรมซึ่งกำลังเกิดขึ้นปรากฏตามความเป็นจริงพอจะเริ่มเห็นตามเป็นจริงเมื่อไหร่นั่นแหละจะทำให้วัฏฏะเราสั้นลงเมื่อนั้นเพราะเห็นในที่นี้มุ่งหมายเอาตัววิปัสสนาหรือตัวปัญญาเข้าไปรู้เข้าไปเห็นแต่ไม่ใช่เห็นแบบด้วยตาเปล่าเราเห็นด้วยตาในคือตาคือปัญญานั่นเองเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสเล็กๆน้อยๆก็ตามขอให้ใช้เวลาใช้โอกาสตรงนี้ให้คุ้มให้สมกับที่เกิดเป็นมนุษย์ทั้งทีครบอาการ32มีโอกาสได้
ทันพระพุทธศาสนามีโอกาสได้ฟังธรรมมีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมขอให้เต็มที่กับมัน ใช้ความเป็นมนุษย์ ใช้กายใช้เวทนาใช้จิตใช้ธรรมเป็นฐานให้กุศลเกิดให้เป็น ถ้าเราใช้เกิดให้เป็นอยู่เรื่อยๆจิตของเราก็จะคุ้นเคยในการเห็นอยู่เรื่อยๆโยมทุกคนเกิดมาแล้วผลสุดท้ายบั้นปลายของชีวิต ผลของการเกิดคืออะไร ผลของการเกิดก็คือตาย แต่ตายเนี่ยมันมีอยู่สองแบบตายที่ปรากฏกับตายที่ไม่ปรากฏ อันที่จริงเนี่ยเราตายอยู่ทุกขณะตายที่ไม่ปรากฏ ตายของอะไรการตายของรูปหรือของนาม มันไม่ปรากฏโดยทั่วไป แต่จะปรากฏได้ต่อบุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติ เพราะอะไรเพราะการตายของรูปของนามมันสุขุมลุ่มลึก ยากสำหรับคนที่มีกิเลสหนาปัญญาหยาบจะรู้ได้ แต่เราเห็นคนที่ตายนอนแอ่งแม่งหรือไม่หายใจ นอนไม่หวั่นไหวขาดลมขาดอากาศหายใจอย่างนี้เป็นต้นจิตดับ เราเห็นอย่างนั้นเราเรียกว่าตายที่ปรากฏไอ้ตายที่ปรากฏใครก็เห็นได้ แต่ตายที่ไม่ปรากฏ จะเห็นได้ก็ต่อเมื่อเราลงมือประพฤติปฏิบัติ เพราะขณะที่ประพฤติปฏิบัตินั้น เราเอารูปเอานามมาเป็นฐานในการสร้างกุศลเพราะการตายของรูปนามเนี่ยตายอยู่ตลอดเวลา ทุกคนก็ตายขณะนี้ก็ตายผู้พูดก็ตายผู้ฟังก็ตายตายอยู่ทุกขณะ แต่ละรูปแต่ละนามทำหน้าที่เกิดแล้วก็ดับไปตอนนั้น แต่เราสามารถเอาความจริงก็คือการเกิดหรือการตายของรูปของนาม รูปเก่าตายไปรูปใหม่เกิดแทน นามเก่าตายไปนามใหม่เกิดแทน ถ้าเราเห็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆถือว่าได้กำไรของการเกิดเป็นมนุษย์ เราก็ชื่อว่าสั่งสมบุญกุศลก็ไม่แน่ต่อไปเราได้ฟังธรรมอีกอาจจะสั่งสมกุศลตัวนี้เอากุศลตัวนี้มาเป็นบาดฐานที่เป็นเหตุเป็นปัจจัย เราฟังธรรมแค่น้อมใจไปตามกระแสแห่งธรรมเล็กน้อย ก็จะสามารถยังอริมักอริผลให้เกิดได้ เหมือนกับพาหิยะพระพาหิยะเนี่ยในชาติหนึ่ง เคยประพฤติปฏิบัติกับเพื่อนอธิษฐานตั้งใจประพฤติปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติของเขาเนี่ยแปลกอย่างไรก็คือไม่เหมือนคนธรรมดาพร้อมกับเพื่อนตกลงกัน ปีนขึ้นไปบนยอดเขาที่สูงชัน จากนั้นก็ตั้งเจตนาอธิษฐานว่าถ้าไม่บรรลุก็ยอมตายตรงนั้น เพราะฉะนั้นรูปแรกก็ได้บรรลุรูปที่สองก็ได้บรรลุรูปที่สามกับรูปที่สี่ไม่ได้บรรลุแต่ก็ตายจริงๆแต่การตายของท่านตรงนั้นก็ถือว่าเหตุปัจจัยที่เคยสั่งสมไว้ตรงนั้นถึงจะตายก็จริงแต่บุญกุศลที่สั่งสมตอนนั้นไม่ได้สูญหายไปไหนเลยทำให้เขาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารพอถึงสมัยพระพุทธเจ้าของเราก็เกิดเป็นพายะเป็นลูกชาวประมงซึ่งลูกของพ่อค้าขออภัยนะลูกของพ่อค้าไปค้าขายสำเภาแตกขณะที่สำเภาแตกก็ว่ายน้ำข้ามโดยใช้ชิ้นส่วนของเรือที่มันแตกนั่นแหละเกาะไปจนขึ้นฝั่งพอขึ้นฝั่งไปแล้วก็ไม่มีเสื้อผ้าต้องสละเสื้อผ้าหมดพอไม่มีเสื้อผ้าทำงานชีวิตรอดก่อนผลสุดท้ายพอขึ้นไปไม่มีอะไรสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือสาหร่ายมีสาหร่ายก็ใช้สาหร่ายพันกายชาวบ้านทั้งหลายมาเห็นก็โอ้เป็นพระอรหันต์คนวิเศษไม่ธรรมดาเอาเครื่องบวงสรวงต่างๆมาบวงสรวงมาบูชาพาหิยะพอได้รับเครื่องสักการะบวงสรวงอย่างนั้นเป็นไงเกิดกิเลสเกิดขึ้นดูสิในชาติหนึ่งเนี่ยเคยยอมประพฤติปฏิบัติยอมตายนะแต่พออีกชาติหนึ่งได้เหตุได้ปัจจัยในแง่ที่ไม่ดีในทางที่ไม่ดีอกุศลยังอยู่เต็มร้อยเนี่ยอย่างปุถุชนคิดว่าก็ดีเหมือนกันคนเข้าใจผิดอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเราไม่ต้องทำอะไรก็เลยทำตัวเป็นผู้วิเศษจนเพื่อนกันที่ได้บรรลุเป็นพระอนาคามาให้สติบอกว่าเนี่ยจำได้ไหมครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยประพฤติปฏิบัติตรงนั้นแล้วก็เคยตายไปตรงนั้น
อย่างนี้เป็นต้นมาให้สติ พอเพื่อนกันมาให้สติเนื่องจากเหตุปัจจัยในอดีตเนี่ยทำมาพอได้สติอย่างนั้นเกิดความละอาย นึกถึงพอได้ยินว่าตอนนี้พระพุทธเจ้าบัตรเกิดขึ้นแล้วพระธรรมบัตรเกิดขึ้นแล้วพระสงฆ์บัตรเกิดขึ้นแล้ว เกิดปีติท่วมท้นถามว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนก็พอทราบจากพระอนาคาเพื่อนที่เป็นเพื่อนกับที่เป็นแปลงกายมาจำแรงมา ก็ไปเฝ้ารีบไปเฝ้าพระราชา ตอนนั้นปีติท่วมท้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังบิณฑบาตอยู่ก็ห้าม อันที่จริงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้ามก็มีเหตุนะมีเหตุอย่างไร ขณะคนที่มีปีติท่วมท้นมาเนี่ย การที่จะเติมให้เต็มอีกมันเติมไม่ได้ท่านอุปมาเหมือนน้ำที่มันเต็มแก้วเพราะฉะนั้นจะเติมน้ำเข้าไปอีกน้ำก็ล้น เพราะฉะนั้นก็ทำไงก่อน ก็ให้ลินน้ำที่มันเต็มแก้วเนี่ยออกซะก่อน ให้แก้วมันพร่องพอแก้วพร่องแล้วก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เห็นว่าตอนนี้คนที่ตั้งใจศรัทธาท่วมท้นปีติท่วมท้นที่เจอพระพุทธเจ้า เกรงว่าชีวิตของเราเนี่ยจะไม่มีโอกาสที่จะอยู่ต่อไปดูดิขณะที่เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องรีบทำทันทีรีบฟังอยากจะฟังทำทันที แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้ามเพราะห้ามพายะรู้สึกยังไงเกิดความเสียใจก็มาทอนปีติที่ตัวเองท่วมท้นลดลง พอพระพุทธเจ้าเห็นว่าตอนนี้เนี่ยสมควรที่จะได้ฟังธรรมแล้วพระเจ้าดูก่อนพายะเห็นให้สักแต่เห็นได้ยินสักแต่ได้ยินแค่เนี้ยได้บรรลุเลยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าทำไมได้บรรลุง่ายดายเหลือเกินที่พวกเราทั้งหลายเนี่ยฟังแล้วฟังอีกก็ไม่ได้บรรลุแล้วทำไมพระพายะเนี่ยแค่ได้ยินแค่นี้ได้ฟังแค่นี้ได้บรรลุแล้ว ถ้าเราดูแค่นั้นก็เหมือนก็มันไม่สมเหตุสมผล แต่เราระลึกถึงว่าครั้งหนึ่งที่เคยประพฤติปฏิบัติยอมตายบนยอดเขายอมสละชีวิตจริงๆเพราะฉะนั้นจะมีคำหนึ่งว่าพึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะพึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตพึงสละแม้ชีวิตเพื่อรักษาธรรมอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือเล่าโดยย่อนะที่จริงประวัติจริงๆละเอียดกว่านี้เนาะเนื่องจากเวลาเรามีจำกัดก็เลยพยายามเล่าโดยสรุปจากนั้นพระพายะเนี่ยน้อมใจไปตามกระแสก็ได้บรรลุหลังจากได้บรรลุแล้วเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็พิจารณาว่าพระพายะเนี่ยได้เคยทำบุญไว้ในการก่อนไหมได้เคยถวายเครื่องอัฐบริขารไหมถ้าเคยทำบุญไว้ในการก่อนเคยถวายเครื่องอัฐบริขารพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะตรัสว่าจงเป็นภิกษุมาเถิดถ้าเป็นบรรลุเป็นพระอรหันต์ก็จะตรัสว่าจงเป็นภิกษุมาเถิดทำเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เถิดแต่ถ้าเป็นบรรลุแค่พระโสดาบันก็จะตรัสว่าจงเป็นภิกษุมาเถิดทำเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิดอันนี้ตรัสต่างกันเพราะอะไรเพราะพายะทำที่สุดแห่งทุกข์แล้วก็คือบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วแต่ถ้าเป็นพระอริยบุคคลชั้นพระโสดาบันสกทาคาหรือนาคาท่านก็จะตรัสว่าจงเป็นภิกษุมาเถิดทำมันเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกโดยชอบเถิดอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือได้ทำบุญมาในการก่อนอันนี้ก็คือเหตุปัจจัยที่เคยสั่งสมไว้ในอดีตไม่ได้สูญหายไปไหนเลยญาติโยมทั้งหลายที่มาประพฤติปฏิบัติตรงนี้ก็ตามหรืออยู่ไหนก็ตามถ้าเราเคยสั่งสมไว้เนี่ยบุญกุศลที่เราเคยสั่งสมไว้ก็ไม่ได้สูญหายไปไหนรอที่จะส่งผลอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้กำลังใจทุกคนนะเนื่องจากอาตมาไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเองเท่าไหร่เสียงก็รู้สึกจะอู้อี้หน่อยก็คงสรุปไว้แค่นี้ก่อนเนาะขออำนาจบุญกุศลที่พวกเราทั้งหลายได้สั่งสมอบรมในอดีตชาติก็ดีในปัจจุบันชาตินี้ก็ดีจงมารวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้ญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ในห้องซูมแห่งนี้ก็ดีโดยทั่วไปที่ได้ยินได้ฟังก็ดีสู่ความพ้นทุกข์โดยเร็วพลันด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรสาธุกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะท่านอาจารย์มีปัญหาอะไรจะถามไหมเสียงอาจารย์ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เสียงได้ยินชัดเจนเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ทาง เจ้า อา ค่ะ จารย์ทางอาจารย์ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ แล้วมี อ่า เสียงรบกวนไหม ไม่มีเจ้าค่ะ ชัดเจนดี โอ เจ้า เค ค่ะ เสียงไอ้ลำไอ้ตัวเนี้ยหูฟังมันจะตัด แต่ถ้า เจ้า ไม่ได้ ค่ะ ใส่ตอนนั้นมันจะมีเสียงรบกวน มีอะไรจะถามไหมที่ไม่เข้าใจที่อาจารย์พูดมาก็ดี หรือว่าปัญหาอื่นเกี่ยวกับการปฏิบัติก็ดีถามได้เนาะ โอ้ขอบพระคุณมากเลยเจ้าค่ะ อืม มีท่านใดมีคำถามอยากจะถามท่านอาจารย์ไหมคะ ยกมืออย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเขียนมาในช่องแชทหรือไลน์พี่เลี้ยงก็ได้ค่ะ มีไหมคะ ถ้ายังไม่มีคำถาม ขออนุญาตเจ้าค่ะ อยากให้ท่านอาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของอาการของจิตเจ้าค่ะ ว่าถ้าจะเริ่มในเรื่องของจิตก่อนก็จะดีเจ้าค่ะท่านอาจารย์กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ ธรรมชาติของจิตก็คือรับอารมณ์หรือรู้อารมณ์อยู่ตลอดเวลา อารามนังกินเตติจิตตังธรรมชาติใดย่อมรู้อารมณ์ ธรรมชาตินั้นชื่อว่าจิต วิชานั้นลักขณังก็คือรู้อารมณ์อยู่ตลอดเวลา แต่อารมณ์ที่จิตเข้าไปรู้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอารมณ์บัญญัติ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้อารมณ์อยู่ตลอดเวลา นี่คือธรรมชาติของมัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราประพฤติปฏิบัติบางทีเนี่ยเกิดความคิดเกิดฟุ้ง เราก็ไปไม่พอใจมัน อันที่จริงเนี่ยเวลาคิดก็เป็นเรื่องธรรมดา ส่วนใหญ่เวลาเราประพฤติปฏิบัติเราก็ยังคิดอยู่นะ แต่การคิดในขณะที่ประพฤติปฏิบัติคิดที่ประกอบด้วยสติ แต่โดยทั่วไปเนี่ยเราคิดปราศจากสติก็ได้ คิดทีนี้เวลาที่ประพฤติปฏิบัติเนี่ยเราคิดในอารมณ์ที่เป็นปรมัตถ์คิดที่อารมณ์ที่เป็นของจริง เพราะฉะนั้นคิดอยู่กับพองคิดอยู่กับยุบนี่ก็คือคิดนะ แต่คิดตัวนี้คิดที่ประกอบด้วยสติ สมาธิวิริยะศรัทธาปัญญาเกิดร่วมกัน แต่โดยทั่วไปเนี่ยเราจะคิดกับอารมณ์บัญญัติยกตัวอย่างกระทบปุ๊บเราก็คิดไปไหนคิดในอารมณ์ที่มากระทบแล้วตกเป็นทาสของอารมณ์ แต่ถ้าเรามีสติตามดูตามรู้ตามเห็นนั่นก็คือคิดนะ แต่คิดอยู่ในอารมณ์ที่เป็นปรมัตถ์จะอยู่เหนืออารมณ์ฝึกจิตของเราให้อยู่เหนืออารมณ์ ความหมายก็คือประมาณนั้น พอจะเข้าใจไหม ขอบพระคุณเจ้าค่ะ ท่านอาจารย์ช่วยขยายความในเรื่องอ่าเวลาที่จะต้องกำหนดอาการของจิตเจ้าค่ะ เห็นมีคำถามทำน จ องนี้ ริง มามาก ๆ จ เจ้าค่ะ ริง ๆอาการของจิตนี่ก็คือธรรมชาติของจิตคือเป็นอย่างนี้ แต่ทีนี้ขึ้นอยู่ว่า จิตณขณะนั้นประกอบไปด้วยอะไร ยกตัวอย่าง จิตเวลาคิดไปในเรื่องที่ไม่ดี มีไหม หรือคิดไปในเรื่องที่ดีมีไหมล่ะ คิดไปในเรื่องที่ดีมันก็มีลักษณะของมันปรากฏ คิดไปในเรื่องที่ไม่ดีมันก็มีลักษณะของมันปรากฏ เพราะฉะนั้นลักษณะจึงมีถึง3อย่าง สภาวลักษณะสังคตลักษณะและก็สามัญลักษณะ สภาวลักษณะคือลักษณะเฉพาะของแต่ละรูปหรือของแต่ละนาม เช่นจิตณตอนนั้นคิดไปในเรื่องอะไร เช่นเรื่องบ้านหรือเรื่องอารมณ์ที่เคยเกิดขึ้น แล้วก็เคยถูกด่าเคยเห็นเคยได้ยิน หรือว่าเคยถูกตำหนิอย่างนี้เป็นต้น คือเคยคิดไปแล้วเนี่ยมันเป็นอดีตไปแล้ว แต่เราก็สัญญาเก่าๆของเราก็มันจะผุดขึ้นมา พอนึกถึงเรื่องที่ไม่ดี ลักษณะของจิตนะตอนนั้นก็จะเศร้าหมอง แต่คิดไปในเรื่องที่ดีลักษณะก็จะรู้สึกว่าพอใจ พอใจมันก็หมองอีกแบบหนึ่งนะหมองด้วยอำนาจของโลภะหมองด้วยอำนาจของโทสะทีนี้ระหว่างโลภะกับโทสะประกอบด้วยโมหะด้วย ตัวโมหะนี่ประกอบด้วยอกุศลทั้งหมดเลย เราจะพอใจก็จะปราศจากโมหะไม่ได้ พอใจก็มีโมหะด้วย ไม่พอใจก็มีโมหะด้วย เพราะฉะนั้นโมหะจะประกอบทั้งโลภะและโทสะเกินพรเพราะฉะนั้น
เวลาที่เราพอใจก็ดี เราก็ไปดูลักษณะที่พอใจว่ามีลักษณะอย่างไร อย่าไปตามเรื่องราวที่เป็นอดีต แต่ให้อยู่กับจิตที่กำลังเสวยอารมณ์ที่นึกไปในเรื่องราวที่เป็นอดีต หรือแม้แต่เรื่องราวที่เป็นอนาคต เพราะฉะนั้นในพระเทกรัตสูตรท่านจึงกล่าวว่า ไม่ให้อาลัยวรณ์ถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว หรือพะวงถึงสิ่งที่จะมาไม่ถึง เพราะอดีตก็ล่วงไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึง ให้ตามพิจารณาเห็นปัจจุบันธรรมเนืองๆไม่งอนแง่นคลอนแคลนแล้วก็ทำสิ่งนั้นให้ปลูกโปร่งเถิด ปัจจุบันธรรมก็ได้แก่รูปธรรมที่กำลังปรากฏหรือนามธรรมที่กำลังปรากฏก็คือลักษณะของมันนั่นแหละ ในวิปัสสนาท่านกล่าวไว้ไง วิเศษเสนปัสสติติวิปัสสนา การเข้าไปรู้เข้าไปเห็นความจริงโดยวิเศษชื่อวิปัสสนา ความจริงโดยวิเศษก็ได้แก่อะไร ได้แก่ลักษณะทั้งสามลักษณะก็คือ สภาวะลักษณะสังคตลักษณะและก็สามัญลักษณะ สภาวะลักษณะก็คือลักษณะเฉพาะของแต่ละรูปของแต่ละนาม สังคตลักษณะก็คือลักษณะของรูปของนามนั่นแหละ มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ส่วนสามัญลักษณะก็คือคนรู้โดยทั่วไปก็คือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อันนี้คือลักษณะเสมอเหมือนกัน แต่สภาวะลักษณะคือลักษณะเฉพาะนะของรูปและของนาม เช่นไม่พอใจก็ลักษณะหนึ่งหงุดหงิดก็ลักษณะหนึ่งเบื่อก็ลักษณะหนึ่งดีใจก็ลักษณะหนึ่งเสียใจก็ลักษณะหนึ่งง่วงก็ลักษณะหนึ่งเป็นต้นเป็นพร อ่าขอบพระคุณเจ้าค่ะ มีคำถามถามว่าจิตอยู่เหนืออารมณ์หมายถึงอะไรเจ้าค่ะ แล้วก็ถามว่าถ้าการอยู่เหนืออารมณ์แปลว่ามีอารมณ์แต่ปล่อยวางหรือสักแต่เห็นใช่ไหมเจ้าค่ะอันที่จริงถ้าเราเห็นตามที่เป็นจริงเนี่ยระหว่างอารมณ์ที่ถูกรู้กับตัวรู้คนละตัวไหมล่ะเมื่อคนละตัวเนี่ยตัวที่รู้เราเอาอะไรเข้าไปรู้ต้องใช้ทั้งสติสมาธิวิริยะศรัทธาปัญญาก็อยู่เหนืออารมณ์ก็คือตัวรู้ไม่ตกเป็นทาสของมันถ้าเราตกเป็นทาสของมันแสดงว่าเราถูกมันใช้ยกตัวอย่างเวลาที่อารมณ์มากระทบเช่นอารมณ์ทางตามากระทบ ยกตัวอย่างรูปสวยๆหรือรูปที่น่ายินดีน่าปรารถนาที่เป็นอิทธารมณ์หรือเสียงที่น่ายินดีน่าปรารถนาที่เป็นอิทธารมณ์เราก็ตกเป็นทาสของมันตกเป็นทาสของมันอย่างไรก็เกิดความพอใจเกิดความชอบใจเกิดเสียงที่ไม่ดีมาปรากฏหรือรูปที่ไม่ดีมาปรากฏก็เกิดอนิจฐารมณ์อารมณ์ที่ไม่น่ายินดีไม่น่าปรารถนาก็เกิดความไม่พอใจ อย่างนี้เป็นต้นการพอใจและไม่พอใจนี่แหละคือตกเป็นทาสของมันแต่ถ้าเราอยู่เหนือมันเราก็ใช้มันเป็นฐานในการให้สติเกิดสมาธิเกิดวิริยะศรัทธาปัญญาเกิดโดยอาศัยรูปนั้นนามนั้นที่กำลังปรากฏนั่นแหละเราใช้เขาได้ของอุปมาเหมือนกับอย่างนี้เราเป็นเจ้านายจึงจะใช้คนใช้ได้คนใช้จะไม่ใช้เจ้านายได้ไหมล่ะคนที่ต่ำกว่าจะไปใช้คนที่สูงกว่าไม่ได้เช่นเดียวกัน จิตถ้าอยู่เหนืออารมณ์แล้วเราจะใช้อารมณ์เหล่านั้นมาเป็นฐานใช้กายเป็นฐานใช้เวทนาเป็นฐานใช้จิตเป็นฐานใช้ธรรมเป็นฐานเจริญพรขอบพระคุณเจ้าค่ะ มีคำถามถามว่าจิตตัวรู้อารมณ์ตัวถูกรู้ทำอย่างไรให้ตัวรู้อารมณ์โมโหก่อนเกิดได้เจ้าค่ะ ถ้าจะให้รู้อารมณ์โมโหก่อนที่มันจะโกรธได้เราก็รู้ตั้งแต่ก่อนที่จะโกรธยกตัวอย่างโกรธด้วยอำนาจของอะไรเห็นถ้าเห็นสักแต่เห็นเห็นอะไรเห็นอารมณ์ที่เป็นของจริงที่เป็นปรมัตถ์รูปที่กำลังปรากฏมันก็คงเป็นรูปนามที่จักขุวิญญาณที่ทำหน้าที่เห็นมันก็เห็นตามที่เป็นจริงตัวโกรธก็เกิดไม่ได้หรือได้ยินเสียงที่ปรากฏมากระทบอันที่จริงเสียงที่กระทบเมื่อกี้มันหมดไปแล้วแต่ที่เราโกรธเพราะอะไรเพราะเราไม่เห็นตามที่เป็นจริงเราจึงไปยึดที่บุคคลหรือยึดที่
ความหมายของเสียง หรือยึดที่ตัวบุคคล เช่นยึดที่เขาด่าเรา ด่าพ่อเราแม่เรา หรือบุคคลด่าเป็นคนนั้นคนนี้เป็นต้น อันนั้นคือเราไม่เห็นตามเป็นจริงจึงโกรธ แต่ถ้าเห็นตามเป็นจริงเกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้น เสียงเกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้น รูปเกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้น นามที่ทำหน้าที่ได้ยินเกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้น อันนี้คือจริงๆเป็นอย่างนี้ แต่เราไม่เห็นตามเป็นจริงจึงตกเป็นทาสของมันจึงหลงปรุง หลงคิดไปในทางที่ไม่ถูกต้อง อันที่จริงการที่เราพอใจหรือไม่พอใจ คนอื่นไม่สามารถทำให้เราพอใจหรือไม่พอใจได้ แต่ตัวพอใจหรือไม่พอใจเกิดจากเราเอง เราเป็นคนทำเอง เจริญพรเพราะไม่เห็นจึงรู้สึกพอใจหรือไม่พอใจ เพราะไม่รู้ เพราะฉะนั้นตัวรู้เนี่ยเป็นคำตอบที่ตรงประเด็นเจริญพรก็คือวิปัสสนานั่นแหละ ถามว่าเอ่รบกวนท่านอาจารย์ช่วยอธิบายความแตกต่างระหว่างสภาวะปล่อยวางกับความรู้สึกเฉยๆในการปฏิบัติเจ้าค่ะ ความรู้สึกเฉยๆจริงๆปล่อยวางมันก็เป็นปัจจัยให้เฉยนั่นแหละ เพราะปล่อยวางได้จึงเฉย ถ้าเราคิดว่าจะปล่อยวางจริงๆมันไม่เฉยหรอก แต่คิดเอาคิดว่าเฉย อันที่จริงยกตัวอย่างอย่างนี้นะอุปมาเหมือนขณะที่เรานั่งในท่ามกลางบุคคลมากมาย หรืออยู่ในท่ามกลางบุคคลมากมาย มีคนหนึ่งมาชี้หน้าว่าเราเสียหายหายอาจจะว่าไปในทำนองว่าเราเสียหาย ทุกคนมองมาที่เรา เราจะรู้สึกอย่างไร ทั้งสงสัยบุคคลนั้นทำไมมาว่าเราทั้งที่เราก็ไม่รู้จัก อาจจะงงอาจจะสงสัยอาจจะโมโหอารมณ์ทั้งหลายเกิดขึ้นมากมาย แต่พอเราเห็นรถพยาบาลวิ่งตามมาสักระยะหนึ่งวิ่งมาที่จอดใกล้ๆแล้วก็มาถึงบุคคลนั้น แล้วก็บอกว่าช่วยจับหน่อยช่วยจับหน่อยบุคคลบ้านี้ออกจากโรงพยาบาล เราจะรู้สึกอย่างไร ความรู้สึกตอนนั้นหายไปทันทีตอนแรกเรารู้สึกสับสนรู้สึกไม่พอใจรู้สึกสงสัยต่างๆ แต่ตอนหลังพอเรารู้ว่าอ๋อคนที่กำลังพูดเนี่ยเป็นคนบ้าคนเสียสติ ซึ่งหนีออกจากโรงพยาบาลความรู้สึกเดิมหายไปทันที ที่หายไปทันทีเพราะอะไร เพราะเรารู้จริงๆว่าอ๋อไอ้คนนั้นเป็นคนบ้า ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราเห็นตามที่เป็นจริงว่าอ๋อเสียงที่ปรากฏเมื่อกี้มันดับไปตอนนั้นน่ะเราก็จะวางได้เลย มันไม่ปรุงแต่งต่อ เพราะเข้าใจเข้าถึงอารมณ์ แต่ถ้าเราไม่เข้าถึงอารมณ์ เราก็จะสับสนคิดไปสารตะ อาจจะคิดไปว่าเอ้ยทำไมมาว่าเราอย่างนั้นอาจจะโกรธอาจจะสงสัย กระบวนการทั้งหลายทำงานของตัวบัญญัติก็จะปรุงมากมาย จิตก็เราก็จะปรุงไปในเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่พอเรารู้จริง สภาพตอนนั้นหายไปทันทีเติมต่อ คุณเจ้าค่ะมีคำถามว่า การละสังโยชน์ความโกรธ แปลว่าจะไม่มีความโกรธผุดมาอีกแล้วใช่ไหมเจ้าค่ะ อันที่จริงละสังโยชน์ในที่นี้ถ้าละโดยเด็ดขาดก็คือไม่เกิดอีกเลย แต่ขณะที่เรากำหนดอย่างนี้เนี่ยเราละชั่วขณะก็เรียกตทังคัปปะหาร แต่ถ้าละสังโยชน์จริงๆเนี่ยอันนั้นเป็นพระอนาคาจะไม่เกิดอีกเลยก็เรียกว่าสมุจเฉทประหารเจริญพรตัดโดยเด็ดขาด อ่ามีถามว่าเวลาปฏิบัติแล้วเกิดอารมณ์เฉยๆ จิตไม่ไปจับอารมณ์อื่น แล้วจะวางอารมณ์เฉยๆได้ยังไงเจ้าคะ ต้องรู้ไงเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกเฉยๆก็ต้องรู้อาการเฉยนั่นแหละ เพราะเฉยจริงๆอันที่เฉยเนี่ยไม่ใช่ว่าเอ่อไม่ใช่อกุศลนะเฉยที่เป็นกุศลก็มีเป็นมหากุศลก็มี หรือเฉย
เพราะความไม่รู้ด้วยอำนาจของโมหะโมหะก็เฉยนะในโลภะก็คือก็เฉยเฉยก็มีนั้นโลภะที่เป็นโสมนัสก็มีโลภะที่เฉยเฉยก็มีเพราะฉะนั้นเฉยก็ไม่ใช่ว่าอากุศลจะไม่เกิดเฉยเป็นได้ทั้งกุศลและอกุศลเจริญพรเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำให้ตัวเฉยเฉยมันเป็นฐานให้กุศลทำไงก็คือดูมันไงความเฉยตัวนั้นก็หมดไปได้ เห็นตามที่เป็นจริงกุศลก็เกิดขึ้นโดยอาศัยมันนั่นแหละท่านจึงบอกว่าอากุศโลธัมโมกุศลสัทธรรมะจะอารามณปัจจเยนะปัจจโยอกุศลก็เป็นอารามณปัจจัยให้กุศลเกิดมันตัวเฉยถ้าเรารู้เท่าทันเห็นลักษณะของมันตัวเฉยก็ดับไปได้เกิดได้ก็ดับได้เห็นตามที่เป็นจริงกุศลก็เกิดขึ้นโดยอาศัยตัวเฉยนั่นแหละเป็นพรเออดูเหมือนผู้ถามจะมองว่ามองตัวเฉยแล้วมันยังอยู่อย่างเดิมเจ้าค่ะอยู่อย่างเดิมแสดงว่ากำลังสติสมาธิของเรายังไม่มีกำลัง ถ้าสติสมาธิยังไม่มีกำลังเราก็ไม่สามารถจะแยกแยะได้ท่านอุปมาเหมือนกับที่อาจารย์เคยอุปมาเหมือนทฤษฎีมดถ้าเรามองไกลๆโดยตาเปล่านะเห็นมดที่เดินเป็นหมื่นเป็นล้านตัวมองยังไงก็เห็นเป็นสายไม่สามารถแยกแยะว่ามดเป็นตัวได้ทั้งที่มดมันไม่ใช่เป็นสายแต่พอขยับเข้าไปขยับเข้าไปขยับเข้าไปจากสายมันก็จะหายไปกลายเป็นยิบยับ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 หายไปกลายเป็นตัวหายไปกลายเป็นขนาดเป็นสีสันเป็นลายมีหนวดมีขนมีขาเป็นต้นเจริญพรอันนั้นก็คือด้วยกำลังของกุศลที่เขามีกำลังตราบใดที่เรายังไม่มีกำลังเราก็เห็นไม่ได้อุปมาเหมือนกับอย่างนี้รูปธรรมนามธรรมนี่เกิดดับอยู่ตลอดเวลาไหมทุกคนเกิดดับอยู่ตลอดเวลาแต่เราเห็นไหมล่ะทั้งที่เนี่ยมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาหรือแม้แต่แสงไฟเนี่ยแสงไฟที่มันทำหน้าที่สว่างอันที่จริงมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเก่าไปใหม่แทนเก่าไปใหม่แทนอยู่ตลอดเวลาแต่พอเราเอากล้องขยายที่มันละเอียดมาขยายจะเห็นได้ชัดเลยว่าเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเติมพร กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะถามมาว่าจิตตัวรู้จะรู้สภาวะรูปนามดูรู้จิตอาวรณ์ไปบางครั้งจะกลับมาปัจจุบันเป็นแบบนี้อยู่บ่อยครั้งควรปฏิบัติอย่างไรเจ้าค่ะก็เอาตัวที่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นปรากฏอยู่นั่นแหละเป็นฐาน ถ้าเราไปปรารถนาว่าจะอยากได้มากกว่านั้นแต่เราไม่ทำเหตุยังไงก็ผลก็ไม่เกิดเพราะทุกอย่างมาจากเหตุเราต้องสร้างเหตุที่ท่านบอกว่าทำทั้งหลายไหลมาจากเหตุมีเหตุเป็นแดนเกิดสร้างกุศลเหตุทำลายอกุศลเหตุหกเนาะโลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุแต่เราสร้างอโลภะอโทสะอโมหะทำลายโลภะโทสะโมหะ เมื่อโลภะโทสะโมหะถูกทำลายไปเรื่อยๆกำลังของสติสมาธิวิริยะศรัทธาปัญญาก็มีกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนี่แหละชื่อว่าภาวนาเมื่อพัฒนาไปเป็นอินทรีย์หรือเป็นพละขึ้นมานั่นแหละจะสามารถเห็นทุกอย่างว่าเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาที่บอกยังกินจิตสมุทยธรรมังสัพพันธานิโรธธรรมังสิ่งทั้งหลายทั้งปวงล้วนเกิดขึ้นเป็นธรรมดา แล้วก็ทั้งหลายทั้งปวงล้วนดับไปเป็นธรรมดาสิ่งที่เกิดแล้วไม่ดับไม่มีมันเกิดแล้วต้องดับเจริญพรคุณเจ้าค่ะอ่าถามว่าการละมานะตัวตนต้องปฏิบัติกำหนดอย่างไรเจ้าคะอ๋อก็กำหนดอย่างนี้แหละแต่จริงๆนะการจะละเนี่ยตราบใดที่เรายังไม่ถึงมรรคญาณเราก็ละได้ชั่วขณะอย่างน้อยมันก็ทอนกำลังให้ลดลงเราเห็นอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นการจะละมานะได้เนี่ยพระอรหันต์เท่านั้นจึงจะละได้แม้แต่พระอนาคาก็ยังไม่สามารถละมานะได้เพราะมานะมีทั้ง9อย่างยกตัวอย่าง เลวกว่าเขาสำคัญว่าเลวกว่าเขาคนทั่วไปก็คิดมันน่าจะเป็นก็สำคัญถูกแล้วเนี่ยทำไมถึงเป็นมานะอย่างนี้เป็นต้นยากไหมล่ะเลวกว่าเขาสำคัญว่าเลวกว่าเขาเลวกว่าเขาสำคัญว่าเสมอเขาเลวกว่าเขาแต่สำคัญว่าเลิศกว่าเขาอันนี้ก็คือไม่แปลกเนาะเสมอเขาสำคัญว่าเลวกว่าเขาเสมอเขาสำคัญว่าเสมอเขา
เห็นไหมเสมอเขาก็สำคัญว่าเสมอเขาก็เหมือนสำคัญถูกแล้ว แต่ก็เป็นมานะแล้วก็เสมอเขาสำคัญตัวเองว่าเลิศกว่าเขา หรือเลิศกว่าเขาสำคัญว่าเลวกว่าเขาเลิศกว่าเขาสำคัญว่าเสมอเขาเลิศกว่าเขาสำคัญว่าเลิศกว่าเขาก็ยังเป็นมานะรวมเป็น9 อย่างเพราะฉะนั้นที่เป็นมานะเพราะอะไรเพราะเอาตัวเราเนี่ยมันมีตัวตนเข้าไปเทียบอยู่เจริญพรจึงเป็นมาจัดเป็นมานะเป็นกิเลสที่ละเอียดอ่อนเนาะเพราะฉะนั้นจะละได้ก็ต้องอาศัยญาณสูงก็คืออาตมรรคญาณจึงจะหลุดพ้นจากมานะได้เจริญพร คุณเจ้าค่ะเอ่อมีคำถามอื่นอีกไหมคะ เขียนไม่ทันยกมือเปิดไมค์ถามก็ได้นะคะ มีคำถามเข้ามาเจ้าค่ะถามว่า การรู้บางครั้งก็เกิดแบบต่อเนื่อง แต่บางช่วงก็เห็นการเกิดปฏิบัติมาถูกทางไหมเจ้าค่ะ จะบอกว่าถูกทางหรือไม่ถูกทางยังบอกไม่ได้เนาะถูกทางหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าเมื่ออารมณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นเนี่ยเราจะสามารถใช้อารมณ์เหล่านั้นเป็นฐานให้กุศลเกิดเป็นไหมถ้าเป็นฐานให้กุศลเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่นั่นแหละคือถูกทางเจริญพรอารมณ์นั้นเราไม่เลือกว่าอารมณ์นั้นจะดีก็ตามไม่ดีก็ตามถ้าเราสามารถเอาเป็นฐานให้กุศลเกิดได้หมดนั่นคือดีถูกทางเจริญพร ถามว่าจะใช้อะไรวัดว่าการปฏิบัติของเราถูกต้องหรือเปล่าเจ้าค่ะ ใหม่ๆเราจะรู้ไม่ได้ว่าเราถูกต้องไหมเรารู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยครูบาอาจารย์ที่มีประสบการณ์แนะนำได้กัลยาณมิตรที่ดีที่ถูกต้องใหม่ๆเรายังไม่รู้หรอกว่ามันถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่ประพฤติปฏิบัติใหม่ๆเราอย่าพยายามเทียบแล้วจะไปมองว่ามันถูกไหมหรือมันผิดไหมถ้าไปจมต่อหลักว่าถูกหรือผิดเราก็จมปักอยู่แค่ตรงนั้นแหละเพราะอะไรเกิดขึ้นเฉพาะหน้ากำหนดแค่นั้นรู้แค่นั้นจบคือจบท่านถึงบอกว่าเป็นคนฉลาดทำตนเป็นคนโง่ทำเหมือนกับคนโง่สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทำเหมือนคนป่วยภาษาพม่าว่าจัมมาตูมาจัมมาตะโลโลอะลิมมาตูอะตะโลโลอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นอะไรเกิดขึ้นเฉพาะหน้ารู้แค่นั้นจบคือจบ ภาษาบาลีครับ โอ้ พระวาทุกโรนิวัต ท่านอาจารย์สว่างได้ยินหรือเปล่าจ๊ะนะเจ้าค่ะ อะไรนะท่านอาจารย์ธีรโชติว่าภาษาบาลีเจ้าค่ะ ว่าไงนะเป็นท่านอาจารย์มีกำลังให้เป็นเหมือนคนป่วยใช่ใช่พระวาทุกโรนิวัต เสียงไม่ค่อยได้ยินเสียงไม่ค่อยได้ยินเสียงเสียงก้องท่านอาจารย์ก้องไงเสีไม่รู้ยงกล้องเจ้าค่ะ เสียงใช่กล้องเสียงกล้อง เจ้าค่ะอ่ามีใครมีคำถามอย่างอื่นไหมนะคะ อ่า มีคำถามเข้ามาเจ้าค่ะ ถามว่า จิตรู้ว่าขณะนั้นมีสภาวะกังวลเศร้าหมองก็รู้ทันอ่าแต่ไม่สามารถให้กลับมาอยู่ในสภาวะปัจจุบันควรปฏิบัติยังไงเจ้าค่ะ แสดงว่ารู้อารมณ์นั้นแล้วก็เศร้าหมองขณะที่รู้อารมณ์นั้นเศร้าหมองแสดงว่าไปรู้อารมณ์บัญญัติเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเศร้าหมองเราต้องมาดูตัวเศร้าหมองเศร้าหมองเพราะอะไรไม่ต้องไปสนใจดูแค่ลักษณะที่เศร้าหมองเศร้าหมองเนื่องจากได้ปัจจัยที่อารมณ์บัญญัติได้ปัจจัยมาจากอารมณ์บัญญัติเพราะเราไปดูตัวเศร้าหมองอย่าไปสนใจที่อารมณ์บัญญัติที่ทำให้เศร้าหมองแต่เอาตัวเศร้าหมองมาเป็นฐานให้กุศลเกิด เศร้าหมองเป็นอกุศลก็จริงแต่มันเป็นฐานให้กุศลเกิดได้ที่อาจารย์เคยพูดว่าอกุศโลธัมโมกุศลสัทธรรมะจะอารามณปัจจเยนะปัจจโยอกุศลก็เป็นอารามณปัจจัยให้กุศลเกิดได้และขณะที่ดูเนี่ย
เราไม่ใช่ดูเพื่อให้ตัวเศร้าหมองหายนะ ตัวเศร้าหมองหายหรือไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัย แต่เราเห็นตัวเศร้าหมองว่ามีลักษณะอย่างไร สติก็จะเกิดสมาธิก็จะเกิดวิริยะศรัทธาปัญญาก็จะเกิดเพราะอาศัยตัวเศร้าหมองเป็นปัจจัยเป็นต้น เจ้าค่ะอ่ามีคำถามถามว่า การเห็นจิตคิดตลอดเวลาแสดงว่าจิตเราฟุ้งซ่านหรือเปล่าเจ้าค่ะ การเห็นจิตคิดตลอดเวลา อันที่จริงเนี่ยเวลาที่เรากำหนดเราใช้จิตไปดูอารมณ์นะขณะที่รู้อารมณ์ที่เป็นปัจจุบัน ถ้าจิตของเราอยู่กับปัจจุบันเนี่ยไปรู้รูป เราก็จะไม่เห็นจิต เพราะขณะนั้นเรากำลังดูรูปที่กำลังปรากฏ เว้นไม่แต่ที่เราเผลอคิดไปตกจากรูปที่เป็นอารมณ์เมื่อกี้แต่จิตที่คิดไปในเรื่องราวต่างๆพอรู้ตัวปุ๊บเราต้องมาดูจิตที่คิดอย่าไปตามเรื่องราวที่เป็นอดีต แต่มาดูอาการของจิตที่กำลังคิดก่อน ขอบพระคุณเจ้าค่ะอืมเหมือนมีคำถามอื่นอีกไหมคะ มีใครอยากจะเปิดไมค์ถามไหมคะมีถามว่า จิตดูจิตโดยตรง แตกต่างจากจิตดูอาการของจิตอย่างไรเจ้าค่ะ จริงจิตดูจิตโดยตรงก็คือดูอาการของจิตนั่นแหละ แต่จิตไปรู้จิตนี่ก็คือดูปัจจุบันสันตตินะที่มันไม่หมดไปทีเดียว ไม่ใช่ดูจิตที่ไอ้จิตแสดงว่ามีจิตสองจิต จิตตัวนี้ไปดูจิตตัวนี้ไม่ใช่อย่างนั้น ลักษณะที่ว่าจิตเมื่อกี้ที่มันไปรับอารมณ์ที่เป็นอดีตอนาคตเนี่ยไปรู้อารมณ์ที่เป็นอดีตอนาคตตอนนั้นน่ะมันยังไม่หมดไปทีเดียวเขาเรียกว่าปัจจุบันสันตติ มันไม่เหมือนรูปที่กำลังปรากฏเพราะรูปกับนามมันคนละตัว แต่จิตที่ตัวเมื่อกี้มันคนละตัวก็จริงแต่ตัวที่เก่ามันไม่หมดไปทีเดียว เราไปรู้ปัจจุบันสันตติ ตัวใหม่ที่ไปรู้ก็คือ ไปรับรู้ที่มันยังไม่หมดไปทีเดียวเดินพรก็รู้อาการของมันก็รู้ลักษณะของมัน อาจารย์เจ้าคะจะขอกราบเรียนถามนิดนึงนะคะอย่างเชิญ ถ้า ครับ ตอนนี้ปกติก็คือจิตจะดูจิต แต่คือตอนนี้ก็จะปฏิบัติโดยจิตดูทุกขเวทนาทางรูปกายใช่ไหมคะค่ะคื เชิ อ ญ อย่าง ครับ ถ้าเรามองนั่งสมาธิช่วงที่เราปฏิบัติอยู่ ก็รู้ทันว่าปวดก็คือก็มองเห็นการเปลี่ยนแปลงของทุกขเวทนา ไปเรื่อยๆ แต่ก็มองรู้ว่าทุกขเวทนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถึงระยะหนึ่งสุดท้ายเนี่ยตัวโยมจะไม่สามารถที่จะคือรู้ทันอยู่ แต่ก็ไม่สามารถที่จะความเจ็บปวดนั้นไม่สามารถทนได้ ก็รู้ว่าเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่ก็คือจะถามว่า การเขยิบตัวหรือการอะไรตรงนี้สามารถเขยิบแล้วเรายังรู้ทันอยู่ได้ไหมเจ้าคะ หรือว่าควรมองดูไปเรื่อยๆ จนเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ ตอนที่จริงตอนที่โยมดูอะตอนแรกโยมดูอาการปวดใช่ไหม ใช่เจ้าค่ะ ตัวปวดก็เป็นทุกขเวทนาทางกายถูกไหม เจ้า แต่ ค่ะ ตัวทนไม่ได้มันคนละทุกข์กันนะ ตัวทนไม่ได้เป็นเวทนาทางจิตเพราะฉะนั้นโยมต้องเปลี่ยนดู เปลี่ยนการดู เพราะตัวทนไม่ได้เนี่ยมันปรากฏชัดกว่า เพราะฉะนั้นโยมต้องทิ้งตัวปวดทางกาย แต่มาดูตัวทนไม่ได้ทางใจที่กำลังเกิดขึ้นปรากฏ อื โยมต้องกำหน ม ดว่าไง ทนไม่ไหวหนอ ทนไม่ไหวหนอ ใจต้องสังเกตอาการทนไม่ไหวว่ามันมีลักษณะอย่างไร เข้าไปดูที่ลักษณะ แล้วการดูเวทนาโยมต้องเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าของมันด้วย ถ้าเราดูเวทนาเป็นสักวันหนึ่งเกิดโยมจะต้องตาย โยมยังรู้ไม่ได้ว่าข้อสอบข้อไหนจะออกใช่ไหม อาจจะทุกข์มากๆก็ได้ เบื่อมากๆก็ได้ ฟุ้งมากๆก็ได้ตอนนั้น หรือกลัวมากๆก็ได้ นี่แหละอานิสงส์ของการดูจิตไป
เป็นนะตอนนี้มันจะเกื้อตอนนั้น เพราะวันนั้นทุกคนต้องถึงไหมวันสุดท้ายของชีวิต ถึงเจ้า แต่เรา ค่ะ รู้ไม่ได้ว่าข้อสอบข้อไหนจะออกไงอาจจะง่วงสุดๆเบื่อสุดๆกลัวสุดๆหรือปวดสุดๆก็ได้นี่แหละพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้เป็น มันจะมีคำหนึ่งว่าทาเรติติธัมโม ธรรมชาติใดย่อมทรงสัตว์ไม่ให้ตกไปในที่ต่ำธรรมชาตินั้นชื่อว่าธรรม มุ่งหมายเอาอะไร มุ่งหมายเอากุศลธรรม ไม่ให้สัตว์ทั้งหลายตกไปในที่ต่ำหรือธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมเพราะฉะนั้นเราประพฤติธรรมกุศลที่เกิดจากการประพฤติปฏิบัตินั่นแหละ มารักษาเราไม่ให้ตกไปในที่ต่ำหรือว่ารักษาเราไว้ไม่ให้ไปสู่อบายเป็นต้นเจริญพร พระอาจารย์เจ้าค่ะขอกราบถามเรียนถามอีกหนึ่งคำถามเจ้าค่ะ อย่างเวลา เชิญครับ อย่างช่วงปฏิบัติเนี่ย อย่างคือจิตที่ตัวที่รู้ทันเนี่ย เราก็จะมองเห็นความคิดก็รู้การเกิดดับ รู้ว่ามีเป็นจิตที่เป็นโลภะโทสะโมหะ ในขณะเดียวกันก็รู้ว่าการเกิดดับเร็วมาก แล้วก็ในบางครั้งกายก็จะเห็นทุกขเวทนาด้วย แต่ตรงนี้อะค่ะโยมยังไม่สามารถที่จะเห็นทันได้ว่าสิ่งไหนที่รุนแรงกว่าเราเพื่อที่จะไปดูทันให้สิ่งนั้นเกิดอะค่ะสิ่งไปดูทันรู้ว่าสภาวะนั้นยังเกิดขึ้นนะคะแทนนะคะ เจริญพรโยมก็ต้องสังเกตนะอยู่ที่การฝึก มันจะมีคำหนึ่งว่าจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้นี่แสดงว่าอ่าบุญเป็นชื่อของอะไรล่ะ ชื่อของความสุข เพราะฉะนั้นขณะที่ฝึกดีแล้วเนี่ย ไม่ว่าอารมณ์นั้นจะเป็นอารมณ์อะไรก็แล้วแต่โยมสามารถอ่าให้มันเกิดบุญได้ บุญที่เกิดจากอะไร เกิดจากภาวนา เห็นไหมบุญที่เกิดจากภาวนาก็คือได้แก่อะไรล่ะ วิปัสสนาภาวนา เพราะฉะนั้นขนาดตอนนั้นเนี่ยโยมจะทุกข์มากขนาดไหนก็ตามโยมจะสามารถเป็นฐานให้บุญเกิดได้ บุญตัวไหนบุญที่เกิดจากภาวนาทั้งสติสมาธิวิริยะศรัทธาปัญญาก็เป็นบุญ บุญที่จะทำให้เราออกจากวัฏทุกข์เพราะฉะนั้นโยมต้องเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าของสิ่งนี้ พอเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าของมันเนี่ย เราจะรู้สึกว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันด้อยไปทันทีเลยจะทุกข์มากขนาดไหนก็ตาม ที่ทำไมเขาบอกว่า สามารถสละได้แม้ชีวิตเพื่อรักษาธรรม เพราะเราเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าของธรรมเราจึงยอมสละได้เจริญพร กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ พอเข้าใจไหมคะคุณหงส์ เข้าใจค่ะ แต่ก็ยัง ไม่ต้องไม่มีแต่โยมต้องไม่มี เจ้า แต่ ค่ะ เพราะว่าเราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าโชคดี เพราะฉะนั้นโยมต้องใช้วิกฤตทุกครั้งเนี่ยให้เป็นโอกาสให้เป็นบางทีไอ้ช่วงวิกฤตนั่นแหละ คนมองข้าม เช่นโยมถามเมื่อกี้ว่าจะผ่อนผันหรือขยับได้ไหมขยับได้ แต่ใครที่เสียโอกาส ตัวเราเอง แต่ลองไม่ขยับดูสิลองเปิดใจยอมรับมันใจเป็นกลางเข้าไปดูไปรู้ไปเห็นอย่างที่มันเป็นเนี่ย กับบางทีไอ้ช็อตสำคัญมันจะไปได้ตอนนี้แหละ บางคนนี่ทุกข์มากๆ แต่พอเห็นสิ่งนั้นตามที่เป็นจริงไอ้ทุกข์ขนาดไหนก็ตามมันก็ดับได้ กับเห็นคุณค่าของมัน ที่เขาบอกว่าไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม เพราะไอ้ทุกข์มากๆนี่แหละ โอกาสที่จะได้เห็นธรรมเนี่ยมี แต่เราเนี่ยจะเปิดโอกาสให้ตัวเราเป็นไหมเนี่ยสำคัญ ถ้าเราเปิดโอกาสให้เรา เราก็มีโอกาสที่จะเห็นธรรมได้เจริญพร กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ มีคำถามว่าการเห็นสันตติ จิตดวงเก่ากำลังจะดับ และจิตดวงใหม่กำลังจะเกิดเป็นอย่างไรและกำหนดอาการอย่างไรเจ้าค่ะ การเห็นเป็นอย่างไรบอกไม่ได้ อันนั้นก็ขึ้นอยู่กำลังของแต่ละบุคคล แต่บอกแต่วิธีว่า ก็ต้องดูที่จิตเนี่ยเพราะกระบวนการทำงานของมันเนี่ยมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลา แต่เราจะเห็นได้อย่างไร เห็นแค่ไหนอย่างไรที่อาจารย์ยกทฤษฎีมดนั่นแหละ ทฤษฎีมดแต่สมมติเรายืนอยู่ระดับนี้ มีคนชี้ให้ไปดูมด เรายืนอยู่ระดับนี้ คนที่ชี้ให้ดู เธอทำไมต้องเห็นอย่างนี้สิ บอกได้ไหม
เห็นไม่ได้ขึ้นอยู่กำลังตาของเขาอ้าวอยากจะเห็นได้ชัดทำไงก็ขยับเข้าไป ขยับใกล้เท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นชัดไหมล่ะอันนี้ขึ้นอยู่กับคนชี้หรือขึ้นอยู่กับคนดู ดูเจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นจะบอกไม่ได้เลย แม้แต่ยืนในตำแหน่งเดียวกันสายตาก็ต่างกันอีกบางคนสายตายาวบางคนสายตาสั้น เช่นเดียวกันเวลาที่ประพฤติปฏิบัติกำลังของกุศลที่สั่งสมในอดีตก็ดีในปัจจุบันก็ดีมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลนั้นเนี่ยได้รู้ได้เห็นตามที่เป็นจริงจะไม่เหมือนกัน เรียนครูเดียวกันวิชาเดียวกัน แต่ความรู้ความเข้าใจความลึกซึ้งต่างกัน เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์จะบอกไม่ได้ว่าต้องเห็นอย่างไร บอกแรกๆก็คือเห็นอย่างที่มันเป็นนั่นแหละ ทีนี้เห็นอย่างที่มันเป็นก็ขึ้นอยู่กับตาของแต่ละบุคคลไหมล่ะ ที่สั่งสมก็คือตาในเจริญพร เอ่อมีคำถามว่าเคยเห็นจิตผุดออกมาเป็นสาย เรียกว่าเห็นสันตติไหมเจ้าคะ ยังไม่ใช่นะอย่างนั้นยังไม่ใช่ อืมขอบพระคุณเจ้าค่ะท่านอาจารย์ว่าน่าจะพอสมควรแก่เวลาแล้วยังมีคำถามอยู่อีกไหมคะท่านน่าจะได้อีกคำถามหนึ่งเอ่อถ้าไม่มีแล้วอ๋อมีถามเข้ามาค่ะยังไงนะคะอ่าอืมถามว่าอ่าผู้ปฏิบัติเคยจิตรวม แต่จิตทำไมยังหลอกลวงว่าเราไม่มีความโลภแล้วเจ้าค่ะ เจริญพรจิตรวมก็ได้แก่สมาธิแต่ขาดปัญญาไงเจริญพรแสดงว่าปัจจัยมันไม่ไม่ไม่พร้อมเพรียงกัน ขอบพระคุไม่สณเจ้าค่ะมังคีกัน เจ้าค่ะท่านอาจารย์อันนี้อาจจะอ่อนอันนี้อยากจะมากกว่าอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าสมาธิเขามีกำลังมากกว่าสมาธิก็จะหลอนเราได้เพราะฉะนั้นสมาธิต้องคู่กับอะไรต้องคู่กับวิริยะศรัทธาต้องคู่กับปัญญาสติมากไม่เป็นไรเดินก่อนเจ้าค่ะ ทำให้เขาเรียกว่าอินทรีย์สม่ำเสมอกันอ่าคงจะพอเท่านี้นะคะเจริญพคิดว่าสมครวรแก่เวลาแล้วนะคะ ก็อ่าในนามของผู้ปฏิบัติทุกท่าน และก็ในนามของโครงการปฏิบัติธรรมข้ามทวีปต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นที่สุดเลยเจ้าค่ะ ที่ท่านอาจารย์เมตตามาเป็นองค์บรรยายธรรมในวันนี้เจ้าค่ะ แล้วก็ได้ตอบคำถามการปฏิบัติโดยละเอียด แล้วก็เชื่อว่าครั้งหน้าท่านอาจารย์ก็คงจะเมตตามาอีกนะเจ้าค่ะเดือนพฤษภาเจริญเจ้าค่ะพรนะเจริญพรยินดีนะคะเอ่มอันนี้มันท่านอาจารย์ธีรโชติจะกล่าวอะไรไหมเจ้าค่ะก็ขอบคุณอาจารย์เรียกว่าตอบได้ชัดเจนตรงประเด็นทุกเสียงมหาด้วยโชติกล้องไม่ค่อยได้ยินๆมันระบบมันมีตอนนี้เห็นฝ่ายเทคนิคบอกว่าระบบของคอมมันมีปัญหาครับ อ๋อก็ตอนนั้นขอบคุณอาจารย์ต้องขอบคุณคนถามเลยถามดีมากเลยถามดีมากนะอาจารย์ตอบก็ตอบดีมากเช่นเดียวกันมันต้องขอบคุณทุกคนที่ถามนะที่ถามมันก็ขอบคุณอาจารย์ครับโอกาสหน้ามามาอีกนะครับได้ยินดีอย่างนิมนต์ทุกครั้งแหละใช่ไหมโยมเจ้านิมค่ะนต์ทุกครั้งท่านอาจารย์เจ้าค่ะทุกครั้งนะดังนั้นก็อาจารย์ได้ไปปฏิบัติหน้าที่เนาะเราจะได้เจ้ากลับค่ะจะได้กสาลับธุก่อนนะสาธุ ตรงข้อกราบกราบกราบ ขอบทุกอาจาท่านรย์มากครับ ทำความเคารพพระอาจารย์พร้อมกันนะคะกราบ
กราบกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะท่านอาจารย์รักษาสุขภาพเจ้าค่ะ เชิญครับ